โดนอีกแล้วโอ้มาแล้ววันนี้ลมแรงครับปลามาแล้วไซส์สวยครับผมนะลองติดนะมาแล้วโอ้ยครับไซส์สวยครับไซส์สวยตัวนี้มี60อ่ะตัวเนี้ยดูของสีขาวแรงครับเอาจนได้ครับปล่อยไว้นี่หรือเอากลับไม่เอาเลยจะเอานี่ตัวใหญ่กว่าสีขาวเก็บภาพนี้นี่บอกว่าไม่อร่อยกินเบื่อแล้วนั่นเองว่าเสียงตีปุ๊บโดนเลยอย่าอะไรครับอย่าอะไรครับมาดูหน้าน้อยโอ้มันหนักแหน่โอ้ยกัดโคตรแรงเลยคิดว่า60 อัพเลยดูครับกัดโคตรแรงครับดูตัวครับดูตัวครับฟิโลฟ็อกสีเขียวครับใส่สวยใส่ป๊อกป๊อกใส่ป๊อกโดนแล้วครับโดนแล้วมาแล้วเกี่ยวอะไรครับผมเต็มคำไม่มีหลุดครับเดี๋ยวซิโน่ครับฟิโลฟ็อกสีส้มครับงออีกแล้วแม่งงออีกแล้วใส่สวยครับผมปากมันเจ็บแล้วมั้งเป็นไรมั้ง
ตัวเล็ก ตัวเล็กครับ ทำไมมันเล็กกว่าชาวบ้านเขาเนี่ย ตัวใหญ่แล้วค่อยเจอกัน ตัวใหญ่แม่งหลุด ไม่ได้ตัวใหญ่ก็ปล่อยแม่งตัวเล็ก นะกฎของชาติ ไป โอเค ดี ครับ ครับ